สวัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food บายชยาค่ะคลิปนี้มาชวนทำบัตเตอร์เค้กอัลมอนด์ค่ะสูตรบัตเตอร์เค้กเนื้อนุ่มไม่ใส่สารเสริมสูตรเค้กเนยสดสูตรเค้กโฮมเมดเราไปดูวิธีทำกันเลยเริ่มจากการตีเนยจะใช้เป็นเนยเค็มค่ะเป็นเนยที่มีความอ่อนไม่แข็งแล้วก็ไม่เหลวเกินไปตีเนยด้วยสปีดปานกลางจนกระทั่งเนยกระจายตัวจากนั้นก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดเนยมารวมกันจากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปแล้วก็เปิดสปีดความเร็วกลางเหมือนเดิมตีเนยกับน้ำตาลให้เข้ากันตีเนยกับน้ำตาลจนขึ้นฟูเล็กน้อยใช้เวลาไม่นานค่ะจากตีประมาณ1นาทีจากนั้นก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดเนยกับน้ำตาลที่เราตีแล้วก็ใส่ไข่ลงไปเราจะใส่ไข่ทั้งหมด3ฟองจากใส่ทีละ1ฟองค่ะแล้วก็เปิดสปีดความเร็วกลางตีไข่กับเนยให้เข้ากันใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2นะคะเมื่อเข้ากันดีเราก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดชามผสมแล้วก็ใส่ไข่ฟองที่2ลงไปแล้วก็เปิดสปีดความเร็วกลางเหมือนเดิมค่ะตีจนเข้ากันดีแล้วก็หยุดเครื่องจากนั้นก็ปาดชามผสมต่อไปเราก็จะใส่ไข่ฟองสุดท้ายในขั้นตอนนี้จะใส่กลิ่นวานิลาลงไปด้วยแล้วก็เปิดสปีดความเร็วกลางตีต่อจนส่วนผสมเข้ากันดีเมื่อเห็นว่าส่วนผสมเข้ากันดีเราก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดชามผสมแต่ละขั้นตอนจะใช้เวลาตีไม่นานนะคะแต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับเครื่องตีของแต่ละท่านด้วยต่อไปค่ะเราก็จะใส่แป้งใช้เป็นแป้งเค้กและผงฟูร่อนแป้งเค้กและผงฟูลงไปในชามผสมแล้วก็ใช้ไม้พายปาดให้เข้ากันเวลาตีจะได้ไม่ฟุ้งกระจายค่ะเปิดสปีดความเร็วต่ำตีส่วนผสมให้เข้ากันจากนั้นก็หยุดเครื่องค่ะแล้วก็ปาดชามผสมอีกครั้งหนึ่งปาดแป้งที่เกาะอยู่ด้านข้างลงมาให้หมดค่ะต่อไปก็ใส่นมสดค่ะใช้เป็นนมรสจืดนะคะแล้วก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเร็วต่ำจากนั้นค่ะเมื่อเราตีจนเข้ากันดีเราก็จะหยุดเครื่องแล้วก็ปาดชามผสมขั้นตอนสุดท้ายเราจะใส่อัลมอนด์ป่นลงไปใส่อัลมอนด์ป่นลงไปแล้วก็คนให้พอเข้ากันแล้วก็เปิดสปีดความเร็วต่ำตีส่วนผสมจนเข้ากันดีเมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็เป็นอันเสร็จปิดเครื่องแล้วก็ปาดชามผสมเดี๋ยวเราจะนำส่วนผสมนี้ไปใส่ถาดค่ะเตรียมเข้าอบใช้เป็นถาดขนาด7คูณ7คูณ2นิ้วทาเนยให้ทั่วทั้งด้านล่างและด้านข้างจากนั้นค่ะก็วางกระดาษรองอบทับลงไปแล้วก็เทส่วนผสมที่เราตีได้ลงไปในถาดทั้งหมดสูตรนี้ใส่ได้ทั้งหมดเลยค่ะใส่ลงไปหมดแล้วก็เกลี่ยส่วนผสมให้ทั่วจากนั้นเมื่อเกลี่ยจนทั่วแล้วก็ปาดหน้าให้เรียบกระแทกพิมพ์เบาๆเพื่อไล่อากาศต่อไปเราจะโรยหน้าด้านบนด้วยอัลมอนด์สไลด์นำอัลมอนด์สไลด์มาโรยให้ทั่วบนหน้าเค้กเลยค่ะใส่มากน้อยตามชอบเลยค่ะอัลมอนด์สไลด์ที่นำมาโรยไม่จำเป็นต้องอบก่อนนะคะจากนั้นก็นำเข้าอบได้เลยอบที่อุณหภูมิ170องศาใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมจะวางไว้ชั้นล่างของเตาอบใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ25นาทีค่ะวิธีเช็คสุกก็คือใช้ไม้สะอาดจิ้มลงไปถ้าไม่มีเศษเค้กแฉะติดออกมาก็คือสุกแล้วค่ะจากนั้นค่ะก็นำเค้กออกจากเตาพักเขาไว้ให้เย็นเมื่อพักไว้จนเย็นแล้วเราก็นำเค้กออกมาตัดทานได้เลยหรือว่าใครจะแช่ตู้เย็นให้เนื้อเค้กแน่นๆหน่อยก็จะเพิ่มความอร่อยได้อีกค่ะสูตรเค้กเนยสดอัลมอนด์หรือบัตเตอร์เค้กอัลมอนด์สูตรนี้ทำง่ายมากๆจะทำกินเองก็ได้จะทำขายก็ดีทานคู่กับชากาแฟหรือน้ำผลไม้อร่อยมากๆเลยค่ะใครชอบทานบัตเตอร์เค้กหรือเค้กเนยสดแนะนำสูตรนี้เลยเนื้อเค้กนุ่มหอมอัลมอนด์ที่สำคัญทำไม่ยากด้วยค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ